สวัสดีค่ะชื่อวนิดาหมัดนิกรนะคะพี่ยามาจากช่อง YouTube ช่อง DIY ยะเฮค่ะสัปดาห์ที่แล้วได้ทำความรู้จักกับตัวตนของคุณยะยูทูบเบอร์ที่ช่ำชองในเรื่องของการประดิษฐ์สิ่งของกันไปแล้วสัปดาห์นี้จะพาไปเจาะลึกว่าใน Channel นี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของอย่างไรบ้างพี่เป็นคนที่ทำเองทุกกระบวนการนะคะก็คือทำอยู่คนเดียวเริ่มต้นเราก็คิดว่าเราอยากจะทำอะไรหรือว่าในเราก็ต้องดูเทรนด์ด้วยในบางช่วงเขาอาจจะแบบช่วงนี้มีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้างเราก็จะไปหาข้อมูลก่อนแล้วก็มาดูอุปกรณ์ที่เรามีนะคะว่ามันสามารถเอามาทำได้ไหมพอได้ไอเดียแล้วเราก็มาทำแล้วก็ถ่ายทำเองนะคะแล้วก็เอามาตัดต่อเองแล้วก็อัปโหลดเองแล้วก็ทำการโปรโมทคลิปเองทำทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยค่ะทุกขั้นตอนด้วยตัวเองภูมิใจก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงตรงจุดนี้ได้นะคะแต่ว่ามันก็มาของมันเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็สามารถแบบแนะนำอะไรให้หลายๆคนได้อะไรเงี้ยก็ภูมิใจค่ะต้องบอกว่าแรกๆเลยนะคะก็น่าจะเป็นกันทุกคนถ้าเจอคอมเมนต์ในด้านลบอ่ะจะรู้สึกแบบมันนอยแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาคอมเมนต์แบบนี้เราอุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปแต่ว่าตอนนี้คือทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องความคิดบางทีเราห้ามเขาไม่ได้ถ้าเกิดเขาตำหนิหรือว่าคอมเมนต์ในด้านที่แบบเราสามารถปรับปรุงได้ในเรื่องคือตำหนิด้วยเหตุด้วยผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเราก็เอามาดูแล้วก็สามารถถ้ามันแก้ไขได้ก็แก้แต่บางทีเป็นแบบคอมเมนต์แบบเหมือนเกลียนคีย์บอร์ดเราก็มองผ่านข้ามผ่านไปค่ะตอนนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วจริงๆก็เป็นได้ทุกคนนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายคือมันต้องใช้ความอดทนและความพยายามแล้วก็ความตั้งใจจริงนะคะถ้าใครอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้เริ่มลงมือทำได้เลยตอนนี้มียูทูบเบอร์ที่เป็นเด็กๆตัวเล็กๆก็มีนะคะเยอะมากแล้วก็บางคนก็ตัดต่อคลิปเองทำเองคือมันไม่มีข้อบังคับอะไรแล้วนะตอนนี้นะคะแต่ว่าให้เราเลือกทำในสิ่งที่เราชอบเราจะทำได้มันได้นานนะคะแล้วก็เราก็จะมีความอดทนอยู่กับมันได้นานก็ตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วนะคะก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยคนมาซื้อของออนไลน์กันค่อนข้างเยอะไม่ค่อยเดินออกไปข้างนอกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีมือถือหรือว่ามีอุปกรณ์สื่อสารอยู่ในมือเนี่ยก็คุณอยากหาความรู้คุณก็เข้าไปดูได้คุณอยากซื้อของหรือว่าจะไปท่องเที่ยวคุณก็คลิกเข้าไปแค่นั้นเองนะคะก็คือใช้เทคโนโลยีที่อยู่ในมือเนี่ยค่ะให้มันมีประโยชน์มากที่สุดค่ะ